อยากลองทำคอนเทนต์ที่เช็คอัพจริงๆว่าจริงๆแล้วก้อยตีดีมสภาวะจิตเป็นยังไงคือในช่วงที่แบบว่างานเราก็ยังต้องทำแต่เราก็มีแบบงานแต่งที่เรากำลังจะจัดเราควรคิดยังไงแล้วก็ตัวคุณแม่เองควรคิดยังไงคือเส้นไหนถึงมันเป็นการช่วยเขาจริงๆโอ้มาค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะทำไมเทปนี้ดูจริงจังไม่ก็คือเหมือนเรารู้สึกว่าเวลาเราอวยพรให้ใครสุขภาพดีอ่ะจริงๆมันก็หมายถึงแบบไม่ใช่แค่สุขภาพกายแต่หมายถึงสุขภาพจิตที่ดีด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วสุขภาพจิตของเราตอนเนี้ยมันเป็นยังไงวะก็เลยรู้สึกว่าอยากลองทำคอนเทนต์ที่ได้แบบเช็คอัพจริงๆว่าจริงๆแล้วก้อยตีดีมสภาวะจิตเป็นยังไงถ้าเกิดมันมีปัญหาหรือว่ามันมีอะไรที่เราแบบอาจจะอธิบายไม่ได้อะไรเงี้ยจะได้แก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนะคะก่อนที่ทุกอย่างมันจะแบบว่ารุนแรงเอ็กซ์ตรีมหรือว่าสายเกินแก้เพราะฉะนั้นก็มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะใน2 สัปดาห์ที่ผ่านมารวมวันนี้ท่านรู้สึกอย่างไรโดยคำตอบท่านรู้สึกขัดยังใจความกระตือรือร้นก็เป็นบ้างที่ผ่านมารวมถึงวันนี้ท่านมีอาการเหล่านี้บ่อยแค่ไหนเบื่อไม่สนใจเสร็จแล้วเร็วมากท่านมีสุขภาพจิตโดยรวมที่ดีนะคะท่านมีสุขภาพจิตโดยรวมดีพลังใจไม่เสี่ยงโอ้น่าสนใจมากแป๊บนึงนี่คือของก้อยนะคะทำไมเหรอมีอาการเล็กน้อยพอผลมันออกมาว่ามีภาวะเสี่ยงที่จะเป็นเมื่อกี้ก็เลยนั่งเหมือนนั่งนิ่งไปตกผลึกกับตัวเองไปสักพักหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้นกับความรู้สึกเราบ้างก็รู้สึกว่าก็ไม่อยากเป็นสิ่งนี้คนอื่นก็คงรู้สึกแบบนั้นแหละแต่เพิ่งรู้ตัวเองว่าเราไม่อยากเป็นสิ่งนี้แล้วเราก็ไม่อยากให้คนอื่นมารับรู้ว่าเราเป็นสิ่งนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดแบบการต่อต้านที่ก้อยแบบว่าไม่ได้เป็นประจำเดือนหรือเปล่ากูแบบไม่ได้เป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอนั่งคิดตะกี้มันก็รู้สึกว่าบางอย่างร่างกายมันก็ไม่ได้โกหกเราแต่ว่าก็ดีเหมือนกันที่มันออกมาแบบนี้เรารู้สึกว่ามันอาจจะมีบางอย่างแหละที่เราควรจะต้องแก้ไขในตัวเองหรือว่ามันควรจะได้รับการดูแลเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะไปหาคุณหมอกันนะคะถ้าใครที่ลองเช็คอัพสุขภาพแล้วมีภาวะนี้แล้วเกิดอาการต่อต้านไปหาหมอกันลองดูเจอกันวันเจอหมอปิ้วโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่หน้าห้องตรวจแล้วนะคะกำลังจะเข้าไปเจอคุณหมอกันนี่นะคะเรามาอยู่ในห้องแล้วกับคุณหมอค่ะคุณหมอชื่ออะไรคะหมอชื่อหมอพลอยนะคะพลอยพันธ์ค่ะคุณหมอพลอยสวยมากสวัสดีนะคะขออนุญาตคุณหมอเรียบร้อยนะคะคุณหมอขออนุญาตให้ถ่ายได้ค่ะคุณดีมเคยแบบมาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตหรือว่ารักษาที่ไหนมาก่อนหน้านี้ไหมคะไม่เคยเลยอันนี้เป็นครั้งแรกก็เลยรู้สึกตื่นเต้นด้วยใช่วันนี้มีเรื่องอะไรอยากจะมาปรึกษาเหรอคะคุณดีมจริงๆแล้วที่อยากรู้ว่าเราสุขภาพจิตดีนี่แหละแต่ว่าแค่อยากจะรู้ข้อมูลอะไรเงี้ยเพิ่มเติมว่าเราแบบมีความเสี่ยงไหมหรือว่าแบบจะปรึกษาเกี่ยวกับคนรอบข้างอันนี้มันสามารถไหมคะสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งแต่นอนไม่หลับหรือว่ามีปัญหาความสัมพันธ์หรือว่ารับมือกับลูกวัยรุ่นอันนี้ได้หมดเลยจริงๆคือ in general เลยคือแบบปัญหาทุกอย่างคือปรึกษาคุณหมอได้หมดแน่นอนถือว่าเป็นเรื่องปกติแหละใช่เป็นเรื่องปกติมากแล้ววันนี้เราแบบมีเรื่องอะไรอยากปรึกษาเป็นพิเศษไหมคะคือในช่วงที่แบบว่างานเราก็ยังต้องทำแต่เราก็มีแบบงานแต่งที่เรากำลังจะจัดมันเหนื่อยตรงที่ว่ามันไม่มีจังหวะให้ได้พักยาวตลอดทั้งวันนะมันเหมือนแบบสมมติไปดูหนังออกมาจากโรงหนังก็ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คอีกแล้วว่าแบบมีใครจะเอาอะไรจากฉันไหมหรือว่าแบบมีคนประชุมไปถึงไหนแล้วมีปัญหาอะไรที่เราต้องช่วยแก้ไหมอะไรเงี้ยทีเนี้ยมันเครียดถึงขั้นมีปัญหาเรื่องการกินการนอนอะไรไหมคะไม่กินได้เหมือนเดิมกินได้เหมือนเดิมแล้วก็แบบคือถ้านอนแล้วก็นอนเลยยาวไม่ได้มีตื่นกลางดึกไม่มีคือก่อนหน้านี้2 วันก่อนหน้านี้ค่ะหมอหนูไปทำแบบสอบถามของกรมสุขภาพจิตมาอะไรเงี้ยค่ะว่าลองทำแล้วมันมีประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ของคุณก้อยที่ขึ้นจะเป็น2คิวที่ขึ้นนะคะ2คิวคืออะไรคือแบบเหมือนกับเป็นการคัดกรองเฉยๆแต่ว่าการวินิจฉัยกับการรักษาเนี่ยก็คืออาจจะต้องมาปรึกษาจิตแพทย์อีกทีนึงมันเป็นแค่เราอาจจะไม่ใช่ก็ได้เป็นแค่แบบอินโทรใช่ก็คือมันจะเป็นอาการอย่างน้อย1 ใน 2 ข้อนะคะ
ข้อแรกก็คือแบบเศร้าเกือบทั้งวันหรือ2ก็คือรู้สึกแบบเบื่อหน่ายในสิ่งที่เคยชอบอันนี้คือเป็นเบื้องต้นที่สังเกต2ข้อและจริงๆแล้วมันต้องมีอันนี้ด้วยร่วมกับ5ใน9ข้อก็คือมีปัญหาเรื่องการกินเปลี่ยนไปการนอนที่เปลี่ยนไปมีปัญหาเรื่องสมาธิเรื่องของแบบเริ่มพูดช้าหรือเร็วกว่าปกติเริ่มแบบเขาเรียกว่าการขยับตัวมันน้อยหรือมากกว่าปกติแล้วก็เริ่มมีแบบรู้สึกตัวเองไร้ค่านะคะรู้สึกแบบอ่อนเพลียหรือไม่มีแรงรวมไปถึงข้อ9ก็คือมีความคิดไม่อยากอยู่ฆ่าตัวตายแต่ว่าอย่างน้อยต้องเข้า1ใน2ข้อแรกที่เราคุยกันก่ อ๋ อ อน คือถ้าเกิดว่าไม่มี1ใน2ข้อแรกอะอย่างอื่นก็อาจจะไม่เข้าเกณฑ์ ใช่จริงๆยังไม่เข้าเกณฑ์ถ้าเป็นตามหลักการแพ เบื่อ ทย์เวลาเรามาคุยกันจริงๆอาจจะไม่ใช่โรคซึมเศร้าก็ได้อาจจะเป็นเครียดปกติหรือว่าเป็นระหว่างโรคซึมเศร้ากับเครียดปกติก็ได้เวลาหมออธิบายคนไข้อะเนาะคล้ายๆเรามีไม้บรรทัดเครียดวิตกกังวลแบบคนทั่วไปก็จะอยู่ฝั่งนี้ส่วนโรคซึมเศร้าหรือโรควิตกกังวลก็จะอยู่ฝั่งนี้ภาวะเครียดจากการปรับตัวมันจะอยู่ระหว่าง2อันนี้ซึ่งสามารถพัฒนาเป็นซึมเศร้าก็ได้หรือกลับไปเป็นเครียดแบบเครียดวิตกกังวลเหมือนที่เรามีเรื่องเครียดอยู่ทุกวันก็ได้มันเลยถึงต้องมีการนัดติดตามอาการคุยกับจิตแพทย์เรื่อยๆใช่ไหม ใช่ คะ ถูกต้องค่ะ แล้วเป็นประจำเดือนด้วยเกี่ยวไหมคะ เดี๋ยวมี ความตลกคืออะไรรู้ป่ะหมอพอหนูทำไปเมื่อ2 วันก่อนใช่ป่ะเนี่ย ค่ะ ประจำเดือนมาเลย คือวันนั้นรู้สึกว่ามูดมันสวิงมาก แต่ว่าคำถามที่เขาถามมันถามในระยะ2 อาทิตย์ซึ่งมันก็เกิดสิ่งนั้นขึ้นค่อนข้างบ่อยอะไรประมาณนี้ก็เลยตอบไป แล้วไอ้เรื่องประจำเดือนตรงเนี้ยค่ะมันเวลาที่อารมณ์มันอินเทนส์ขึ้นอ่ะมันถึงขั้นกวนชีวิตประจำวันการทำงานหรือความสัมพันธ์กับคนอื่นเลยไหมคะ ว่าทำให้เราเศร้าๆอ่ะคุณหมอเหมือนเราไม่ค่อยมีแรงจะทำอะไรอ่ะเราก็รู้สึกว่าเซนซิทีฟมากเช่นแบบพูดอะไรนิดนึงหรือมีเรื่องนิดนึงที่เรารู้สึกมันไอ้เนี่ยเราร้องไห้ได้เลย ซึ่งอันเนี้ยค่ะมันก็จริงๆมันมีชื่อโรคด้วยเนาะเป็นโรคเกี่ยวกับพวกpremenstruation อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาการมันต้องดูว่าอาการเนี่ยมันจะหายไปหลังจากที่ประจำเดือนหมดไปแล้ว1 สัปดาห์หรือ7 วันก็คือพวกอารมณ์พวกเนี้ยมันจะดีขึ้นหลังจากเมนหายไป7 วันใช่มันจะดีขึ้น แล้วพอมันใกล้มันมาใหม่แต่ว่ามันก็จะค่อนข้างรุนแรงหน่อยเดี๋ยวก่อน อ๋อจริงๆมันอาจจะมีหน่อยๆนะแต่เท่าที่ฟังเนี่ยมันยังอาจจะยังไม่ได้เข้าข่ายเต็มที่เพราะว่าดูแล้วมันยังไม่ได้แบบถึงขั้นเสียเขาเรียกว่าฟังก์ชันในการทำงานหรือว่าความสัมพันธ์กับคนรอบข้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วถ้าสมมติหนูเป็นอันนี้จริงๆแล้วมันยังไงคะเราทำอะไรได้หรือเราก็ทำอะไรไม่ได้ จริงๆการรักษาเนี่ยมันรักษาคล้ายๆกับซึมเศร้าเลย เอ้าเหรอ ใช่เพราะว่าบางทีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเศร้าที่สัมพันธ์กับประจำเดือนเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือมีเรื่องสารในสมองด้วย แต่ต้องบอกก่อนว่าบางคนอ่ะอาจจะมีเรื่องราวหรือว่าเหตุนำมาก่อนได้อันนี้แล้วแต่คนแล้วแต่เคสไปประมาณนี้ค่ะ เท่ากับเราก็ควรจะสังเกตตัวเองไปก่อน แล้วถ้ามันเป็นเรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่อนก็คือค่อยมา ปรึกษาจิตแพทย์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือว่าช่วงหลังๆก็จะมีความแบบความเบื่อหน่ายในชีวิตมันค่อนข้างสูง มันเป็นตลอดทั้งวันหรือมันเป็นแค่ช่วงๆ เป็นช่วงๆค่ะเป็นช่วงๆไม่ได้ถึงกับทั้งวัน เราคิดว่าอะไรทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่าย อันนี้เหมือนพยายามคุยกับตัวเองนะก็ไม่แน่ใจนะวันในชีวิตก็เป็นคนมีโกตลอดมา ค่ะ แล้วหนูก็รู้สึกว่าเวลาเรามีโกใช่ไหมเราก็แค่คิดแบบทำมันไป แต่มันกลายเป็นเราที่แบบว่าเอ๊ะแล้วเราอ่ะมีความสุขจริงๆกับอะไร หรือถ้าในความสัมพันธ์มันก็ถ้าสมมติถ้าเป็นคนตามขนบสมมติสมัยก่อนเรามีแฟนแล้วเราคบกันรอต่อไปไม่คือไงแต่งงานมีลูกถูกไหมแต่ว่าอันนี้มันก็จะมีความแบบไม่รู้จะทำอะไร ความสัมพันธ์น่ะมันยาก หมายถึงว่ามันยากตรงที่มันไม่เหมือนการเงินการงานที่เราวางแผน แต่ความสัมพันธ์มันไม่ใช่อะ ใช่ นั่นแหละคือความยากของมัน เราไม่ใช่อุลตร้าแมนสักหน่อยที่จะได้ไม่รู้สึกอะไรกับสิ่งนี้เลย ความรู้สึกคือเรื่องปกติ แต่ว่าถ้าเกิดรู้สึกแบบมันเริ่มมีประเด็นเรื่องการนอนการกินเริ่มไม่ไหวยังไงมันก็มาปรึกษากันได้ค่ะ แล้วคุณก้อยก็จะผ่านมันไปได้จริงๆเหมือนทุกครั้งจริงๆปกติเราแบบจัดการความเครียดด้วยวิธีไหนล่ะคะ ตี้ก็จะเหมือนมานั่งไล่มั้งคะว่าแบบอะไรที่มันเป็นปัญหาก็จะมาไล่ว่าแบบมันต้องจัดการตั้งแต่สเต็ปไหนมันถึงจะแบบโอเคจัดการสเต็ป1สเต็ป2มันก็จะเริ่มขี้คายขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย จริงๆมันเป็นหนึ่งในวิธีการจัดการความเครียดเลยก็คือการวางแผนหรือว่า anticipation แล้วพอวางแผนล่วงหน้าเรารู้สึกดีขึ้นไหมคะ
คือตี้ว่ามันรู้สึกดีขึ้นแต่ว่าตอนเนี้ยสิ่งที่เป็นปัญหาคือมันรู้สึกว่ามีอะไรให้วางแผนตลอดเวลาเมื่อไหร่มันจะจบสักทีเมื่อไหร่ฉันงานแต่งด้วยแล้วก็แบบมันมีแบบธุรกิจที่ตี้เพิ่งทำกับเพื่อนแล้วมันก็แบบเหมือนเป็นช่วงเซตอัพเป็นช่วงเริ่มต้นเฮ้ยมันดีเทลเยอะนะ ใช่แบบว่าวันดีคืนดีแบบสมมุติอยากจะนอนอ้าวแต่ไลน์เด้งแล้วว่าต้องมีอันนี้ต้องจัดการอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยทำไงดีอ่ะ ก็ตอบแล้วก็โดนแต่คือสมมติว่าถ้าเราตอบตอนเนี้ยมันแก้ได้เลยไงมันแก้ได้เลยเนี่ยอีก2 ชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยมันอาจจะถูกการโปรเซสแล้วแต่ถ้าเรามาตอบอีกทีนึง8 โมง 9 โมงอ่ะเสียเวลาไปอีกตั้งหลายชั่วโมงแทนที่จะได้แบบ work on มันไปเลยมันก็จะมีแบบชุบความคิดอย่างเงี้ยที่มันละทิ้งไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย พอคุณนัตตี้พูดแบบนี้แล้วหมอคิดถึงไอ้นี่เลยค่ะเขาเรียกจัดลำดับความสำคัญคือแบ่งเป็น4 อัน1ก็คือสำคัญและด่วนแล้วก็อันที่2ก็คือแบบด่วนแต่ไม่สำคัญอ่ะหรือว่าเรื่องที่3ก็คือแบบไม่ได้ด่วนขนาดนั้นแต่เป็นเรื่องสำคัญ สำหรับเราใช่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเราหรือว่าอะไรเงี้ยกับอันที่4ก็คือไม่ด่วนและไม่สำคัญเลยคือสามารถแบบค่อยตอบก็ได้แล้วถ้ามันด่วนไปหมดเลยแล้วมันสำคัญไปหมดเลยทำไงคะหมอถ้าเป็นไปได้อาจจะลำดับก่อนหลังหรือว่าด้วยความเป็นมนุษย์อ่ะบางทีทำทุกอย่างพร้อมกันหมอว่าเหนื่อยมากเลยนะจริงค่ะประเด็นก็คือว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกไม่ว่าเราหรือคนอื่นที่เจอคล้ายๆเราจะบาลานซ์ยังไงมันอยู่ที่ว่าเราแบบรู้สึกพอใจมากน้อยแค่ไหนแล้วชีวิตเรามันเดินต่อไปได้แล้วหนูก็จะเป็นแบบนี้หมอสมมติหนูเป็นแบบนี้ใช่ป่ะแล้วหนูไปอ่านหนังสือเล่มนึงหนูก็จะมีความสุขกับชีวิตแหละสักพักมันก็กลับมาเป็นแบบเดิมเดี๋ยวชีวิตคนเราก็เป็นแบบนี้ใช่ป่ะชีวิตคนเราเป็นแบบนี้ใช่ป่ะรู้ไหมว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เรียกว่าชีวิตมันมีช่วงที่ดาวมีช่วงที่เฉยๆมีช่วงที่อารมณ์ดีจังมันอยากทำโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เบื้องต้นบอกว่าคุณนัตตี้ค่อนข้างรับมือความเครียดได้ดีมากเลยนะคะขนาดมี3 เรื่องอย่างต่ำเท่าที่เล่าอ่ะคือที่คิดว่าถ้างานแต่งจบน่าจะดีขึ้นเยอะคิดว่านะแล้วงานแต่งนี่คือหมายถึงว่าเราแพลนทุกอย่างด้วยตัวเองหรือว่ามีคนมาช่วยคือจริงๆมีออร์แกไนซ์แต่ตี้ก็จะเป็นโรคแบบว่าตี้ว่าแต่ละคนมีความชอบไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะรู้ใจเราเท่าเราอ่ะตี้ก็จะเลยแบบวางไม่ได้คือบางทีก็แบบว่าอยากเลือกเองอยากอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องยอมรับคอนซีเควนซ์นั้นว่าเมื่อเราเลือกที่จะละเอียดกับมันเองไม่ยอมให้คนอื่นจัดการแทนเองมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยนี่ไงคุณนัตตี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดีมากเลยสำหรับวันนี้ก็คือบางทีการไม่ปล่อยวางในบางเรื่องที่เราเต็มใจอยากจะจัดการแล้วเรารู้สึกว่าเราดีลกับมันได้อันนี้น่ะเผลอๆเป็นการจัดการความเครียดอย่างหนึ่งเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นการจัดการความเครียดของแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ค่ะเอางี้คือดิมไม่สบายใจว่าคุณแม่ดิมอ่ะเป็นคนที่ก่อนหน้านี้จริงๆแล้วอ่ะติดลูกมากจัดการดูแลทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วพอโตขึ้นแบบดิมเข้ามาเรียนกรุงเทพน้องเข้ามาเรียนกรุงเทพหรืออะไรเงี้ยแม่ก็จะรู้สึกแบบห่างลูกแล้วก็ยังต้องการที่จะแบบ attach กับลูกอยู่อะไรเงี้ยแล้วพอแต่วันนึงอ่ะลูกมีอย่างอื่นที่จะต้องแบบทำหรือว่าไม่ได้เป็นแบบไปตามที่เขาต้องการอะไรเงี้ยเขาแบบเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบไปเข้าแคมปิ้งหรืออะไรเงี้ยแล้วก็สนใจพวกเราน้อยลงแต่ว่าคือเรารู้สึกว่าระหว่างที่เขาสนใจเราน้อยลงอะค่ะมันเป็นแบบมันจะมีความทุกข์อยู่ในนั้นอยู่ตลอดอะแล้วเราต้องแก้ไขยังไงคะหมายถึงว่าเราควรคิดยังไงแล้วก็ตัวคุณแม่เองควรคิดยังไงจริงๆต้องบอกว่าความคิดอารมณ์ความรู้สึกเป็นสิ่งที่จิตแพทย์เราไม่ได้จะไปคุณเลิกคิดนะคุณหยุดรู้สึกนะจริงๆไม่ใช่ถ้าเราคิดอย่างเงี้ยแล้วเราพออยู่กับมันได้เราใช้ชีวิตเราได้ปกติบอกว่าคิดได้แล้วเราคือคนปกตินะคือยิ่งเราไปห้ามความคิดเรามันจะยิ่งแบบเป็นการฝืนตัวเองซึ่งหมอกำลังจะบอกเลยว่าเนี่ยคือปกติมากทั้งคุณดีมทั้งคุณแม่เลยใช่หมอว่าด้วยความที่เราเป็นลูกเรารู้จักนิสัยแม่เราดีมากๆแล้วระดับนึงเนาะแต่ว่ามันจะมีวิธีนึงเขาเรียกว่าเทคนิคการใช้ iMessage ก็คือเริ่มจากตัวเราอันนี้หมอสมมุตินะคะคุณดีมเช่นสมมุติบางบ้านเนี้ยจะสื่อสารกันด้วยแบบทำไมแม่ทำอย่างนี้อันนี้มันก็จะเหมือนเป็นการแบบไปตำหนิหรือต่อว่าแบบทำไมถึงทำอย่างนี้เราก็จะเปลี่ยนจาก iMessage เช่นดีมค่อนข้างเป็นห่วงคุณแม่มากเลยนะเพราะว่าดีมมาอยู่กรุงเทพแต่แม่อยู่โคราชแต่ไม่ว่าแบบพูดแบบซอฟต์ๆแบบเข้าใจเขาเยอะๆอย่างนี้เหรอคะใช่หมอจะบอกว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นประเด็นไหนต่อให้มันจะเป็นปัญหาหรือไม่เป็นปัญหาเนาะสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสื่อสารก็คือ empathy เห็นอกเห็นใจหรือการเข้าอกเข้าใจทั้งคนใกล้ตัวและคนไกลตัวคนใกล้ชิดที่เขาแบบมีภาวะเกี่ยวกับเป็นซึมเศร้าอ่ะมานานมากแบบเป็น10 ปีแล้วอะค่ะ
คือเส้นไหนถึงมันเป็นการช่วยเขาจริงๆพูดไปเดี๋ยวมึงเครียดกว่าเดิมเมื่อวานหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีเราอยากแนะนำด้วยเจตนาดี อันนี้จริงๆก็สามารถแนะนำได้แต่อาจจะต้องบอกว่าคือไม่ว่าเธอจะเลือกจัดการหรือไม่จัดการปัญหายังไงอะหรือว่าเธอจะเป็นแบบไหนอะฉันก็แบบพร้อมจะอยู่ข้างๆเธอนะเธอมีอะไรให้ฉันช่วยบอกได้คือฉันแบบเป็นกำลังใจให้เธอจริงๆนะแล้วก็ถ้าเกิดเขาไม่สะดวกใจที่จะเล่าอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็บอกเขาก็ได้ว่าแต่ว่าถ้าเกิดเธอแบบไม่อยากจะเล่าตอนนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าไปกดดันเขา ใช่ไม่ต้องไปกดดันเขาแบบให้เขาเลือกที่จะเล่าตอนที่เขาพร้อมหมอจะไม่ได้ใช้คำว่าห้ามพูดแต่จะใช้คำว่าระมัดระวังเป็นพิเศษแล้วกันอย่างเช่นคำว่าสู้ๆนะบางทีแบบคำว่าสู้ๆนะมันอาจจะไปกระเทือนจิตใจทำให้เขารู้สึกว่าไอ้นี่ฉันยังสู้ไม่พอหรออะไรอย่างเงี้ยได้ซึ่งหมอว่ามันอาจจะแบบคือต้องดูที่เจตนาด้วยแต่ว่าแนะนำว่าอาจจะระมัดระวังใช่แต่ก็ไม่ต้องถึงขั้นปฏิบัติกับคนที่เป็นซึมเศร้าให้มันแบบพิเศษมากพิเศษมากกว่าคนอื่นเพราะว่าจริงๆอะหมอคิดว่าก็คือคนเขาก็คือคนปกตินี่แหละเขาสามารถมีเพื่อนได้มีครอบครัวได้ทำงานได้ใช้ชีวิตได้ปกติเลยแล้วก็บางทีเรานึกไม่ออกว่าจะปลอบยังไงบางทีการรับฟังหมอช่วยได้เยอะเลยถามอีกเรื่องนึงแล้วกันแค่แบบว่าสมมติว่าคนที่แบบเคยเป็นภาวะซึมเศร้าอ่ะมันหายได้ไหมคือโรคซึมเศร้าเป็นโรคที่รักษาให้หายขาดได้นะคะหายขาดได้เลยใช่ไหมใช่ค่ะซึ่งการหายขาดนี่มันก็คือผนวกไปกับการใช้ยาและผนวกไปกับ mindset เหรอคะหรือว่าอะไรคือจริงๆแล้วการรักษาค่ะมันมีหลายแบบมันจะมีทั้งสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคอื่นๆด้วยนอกจากสารเคมีในสมองซึ่งต้องใช้ยาสมมุติว่าวันดีคืนดีไปทักเพื่อนเพื่อนไม่ทักเราคืนรู้สึกเสียใจคิดว่าเราไม่ดีหรือเปล่าเพื่อนเกลียดเราโกรธเราหรือเปล่าก็จะมีการบำบัดเช่นการปรับเปลี่ยนความคิดหรือ cognitive behavioral therapy คือมันแล้วแต่คนว่าปัญหาที่นำมาคือเรื่องอะไรคือทีนี้อยากให้คุณหมอฝากนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับแบบว่าบางทีคือช่วงเนี้ยการเป็นโรคซึมเศร้ามันกลายเป็นโรคที่แบบค่อนข้างคอมมอนขึ้นหมายถึงว่าทุกคนโอเพ่นมากขึ้นอะไรเงี้ยทีนี้มันกลายเป็นว่าโอเคคนมันก็ออกมาแสดงตัวว่าเอ้ยฉันอาจจะมีภาวะนั้นนะทีนี้บางคนก็จะรู้สึกว่า over react มากแบบมึงไม่ถึงกับเป็นหรอกมึงมาพูดว่าเป็นไปว่าเขาหรือไปพูดจาเสียอะไรอย่างนั้นนะคุณหมอมีอะไรอยากฝากไหมคะก็คือว่าจริงๆแล้วโรคซึมเศร้าต้องบอกเลยว่าไม่มีใครอยากจะเป็นเนาะถ้ายิ่งเราไปมองอย่างนั้นอะแบบด้วยความที่เขาไม่ได้อยากจะเป็นอะแค่ชีวิตของเขาก็ซัฟเฟอร์อยู่แล้วแล้วเขายังจะต้องมาซัฟเฟอร์เบิ้ล2จากคำที่คนในสังคมตัดสินอีกซึ่งหมอพูดเลยจากประสบการณ์การดูแลคนไข้ผู้ป่วยมาเนี่ยคนที่เป็นซึมเศร้าส่วนหนึ่งเลยเข้มแข็งกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำสิ่งหนึ่งที่อยากฝากคือเรื่องของเอมพัตตีแล้วกันเอมพัตตีคือการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นสมมุติว่าเราลองจำลองว่าถ้าเราไปเจอสถานการณ์เรื่องที่มันคล้ายกับเขาอะค่ะเราจะคิดยังไงเราจะรู้สึกยังไงเราจะจัดการยังไงตั้งแต่รักษามาเนี่ยบางคนอะปัญหาคือเครียดหนักมากอะคือเขาเข้มแข็งมากที่เขาแบบผ่านมาได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นโรคซึมเศร้าไม่ใช่โรคของคนอ่อนแอเพราะว่าจริงๆเราไม่มีทางรู้ว่าแบบแต่ละคนผ่านอะไรมาบ้างเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปจัดกันเลยคือเขาอาจจะไม่ได้เป็นก็ได้แต่ว่าถ้าในเมื่อตอนนี้เขารู้ว่าว่าเขามีปัญหาแล้วเขาแอคทีฟที่จะแก้มันอะในฐานะเพื่อนมนุษย์คนนึงมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีซะด้วยซ้ำที่เราจะ encourage ว่าแบบรู้ตัวดีแล้วลองหาทางออกเลยจะเป็นหรือไม่เป็นที่ว่ามันก็สุดท้ายมันไม่เป็นมันก็ดีกว่าไงถ้าเกิดไม่แน่ใจยังไงก็สามารถที่จะมาปรึกษาจิตแพทย์ได้ถ้าอย่างน้อยๆปัญหามันเพิ่งเริ่มต้นแล้วเราแก้มันได้อย่างทันท่วงทีอย่างที่คุณหมอว่ามันก็จะทำให้ปัญหาระยะยาวมันไม่เกิดขึ้นก็จะเป็นผลดีกับตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยทำให้สังคมได้อยู่ด้วยค่ะทุกคนวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะมีทั้งแบบเรื่องตัวเองแล้วก็มีทั้งเรื่องคนที่เรารักเราเป็นห่วงนะคะก็ลองดูเพื่อนๆเอาไปเผื่อเอาไปอัดแอปใช้อะไรได้ทุกคนถ้าใครแบบอยากจะมาลองคุยกับหมอพลอยก็เชิญมาได้นะคะที่ Morning Mind Clinic ค่ะมีทุกสาขาเลยค่ะก็จะมีทั้ง The Walk ราชพฤกษ์คริสตัลรามอินทราสมุทรสาครนะคะสีลมเอดค่ะฝากสาขาแล้วก็มีสาขาน้องใหม่เป็นสาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าแล้วก็สาขาโคราชค่ะมีต่างจังหวัดด้วยเขาเรียกว่าครอบคลุมในหลายๆพื้นที่ก็สามารถมาคุยได้นะคะทุกคนค่ะวันนี้ขอบคุณออกไปนะคะค่ะสวัสดีค่ะ